ไม่มาแล้วใช่ไหมเปลี่ยนบรรยากาศข้างหลังบ้างเรือโอ้ยมันเป็นเรือเข้าไปไหนข้ามไหมพี่ตามข้างหลังเนี่ยเดินไปก็เดี๋ยวไปดูข้างหน้าได้ต้องไปข้างๆได้แล้วลงด้านนู้น อันนี้คือแม่น้ำตาไตตรงเกาะกง มีเรือด้วยเรือสวย นั่งเรือมา 30 นาทีเดี๋ยวเป็นสุดทางพอดีเลยนะไปไหนไม่ได้ โอ้โห ทางเจ้าที่บอกว่าน้ำนี่ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ยังเห็นได้ คนละต่อคนละต่อถ้าไม่เดินเราก็ยืนถ่ายตรงข้างล่างถ่ายนี้ก็ได้ เดินดีกว่าถ้าขึ้นแล้วก็เดินแล้วกัน ถึงแล้วควรเดินโอ้ยน้ำเยอะเหมือนกันใช้ได้ใช้ได้ ตรงน้ำเยอะนะครับ เจ้าที่บอกน้ำเยอะ แล้วน้ำมันน้อยกว่านี้มันยังหน่อยเลย ใช่มันไม่เสร็จไง ฮะ ฮะมันจะไม่เสร็จอ่ะ ใช่เนี่ยเรือล่ม คือจะถามเด็กคนนี้ว่า ประหยัด มันเดินเข้าไปได้หรือเปล่า มันก็คงยังไม่เข้าใจว่าแฉะหรือเปล่าแน่ ก็ไม่ได้ลองเดินดูแล้วก็ได้ นี่คือระวังหรือว่าปลอดภัย ขึ้นแล้วก็ ประหยัดคืออะไรกัน ประหยัด